ดี๋ยวเราถ่ายด้วยกันอีกครั้งนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ด้วยกันสำหรับช่วงเวลาต่อไปนี้เราจะศึกษาพระวจนะของพระองค์ขอพระองค์ทรงเปิดตาใจของเราให้เราได้มีความเข้าใจแล้วก็ที่เราจะรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงให้เหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันขอสร้างให้เราเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์และมีชีวิตอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ด้วยความรักด้วยการดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ด้วยการนำใจของพระองค์ขอพึ่งพาพระองค์ด้วยกันในพระนามพระเจ้าอาเมนอธิษฐานจนไฟดับไปนะLose the power? Okay, go ahead and open the Bible to Genesis. เราเปิดพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับในพระธรรมปฐมกาลครับ What we're going to do is start our study of the whole Bible from Genesis all the way through. ก็ช่วงเรียนนี้นะครับเราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันตั้งแต่ปฐมกาลยันวิวรณ์เลยนะครับ Sound good? เยี่ยมเลยครับตื่นเต้นไหมครับ Okay, so what we're going to do is just say something about how we move through the Bible. When we do this, we're going to kind of talk about two stories. เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับเมื่อเราในชั้นนี้นะครับเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกันเนี่ยเราจะเห็นถึง2เรื่องหลักๆนะครับ So we have the story from God and His perspective. เราจะเห็นเรื่องจากมุมมองของพระเจ้าว่าพระองค์เห็นเรื่องนี้ยังไงนะครับ What is He doing? ว่าพระเจ้าทำอะไรอยู่ And then the lower story is about what are we doing? แล้วก็ในอีกเรื่องหนึ่งที่มันจะควบคู่ไปด้วยกันก็คือว่าเราก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับของเรานะว่าแล้วเราทำอะไรอยู่ So what we're going to do instead of reading every line of Scripture, ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำด้วยกันก็แทนที่เราจะอ่านทุกบรรทัดในพระคัมภีร์ด้วยกัน it's kind of like a highlight reel. เราก็จะพูดถึงในส่วนที่เป็นไฮไลท์เท่านั้นนะครับ And with each of the stories that we talk about, และในแต่ละเรื่องที่เราจะได้มีโอกาสพูดคุยด้วยกันเนี่ย we'll talk about those two things. What is He doing and what are we doing? เราจะมองจาก2มุมเป็นหลักนะครับว่าพระเจ้าเห็นยังไงในเรื่องนี้และเรามนุษย์ทำอะไรอยู่ในเรื่อง So let's start in the beginning. เพราะฉะนั้นก็ให้เราเริ่มต้นในปฐมกาลนะครับ And let's go ahead and read, I think, verse 1 and go all the way to 13. ก็เราจะอ่านด้วยกันนะครับในปฐมกาลบทที่1นะครับตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่13นะครับปฐมกาลบทที่1นะครับข้อที่1ถึงข้อที่13นะครับ You can just read. อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับแล้วพี่น้องก็ดูตามไปนะครับปฐมกาลบทที่1นะครับข้อที่1ถึงข้อที่13นะครับในบริบทบอกว่าการเนรมิตสร้างโลกและมนุษย์ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินแผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าตกอยู่เหนือน้ำนั้นพระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่างความสว่างก็เกิดขึ้นพระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีและทรงแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวันและความมืดนั้นว่าคืนมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันแรกพระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันพระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้นแล้วทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้นก็เป็นดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่าฟ้ามีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่2พระเจ้าตรัสว่าน้ำที่อยู่ใต้ฟ้าจงรวมอยู่แห่งเดียวกันที่แห้งจงปรากฏขึ้นก็เป็นดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเรียกที่แห้งนั้นว่าแผ่นดินและที่ซึ่งน้ำรวมกันนั้นว่าทะเลพระเจ้าทรงเห็นว่าดีพระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดพืชคือผักหญ้าที่มีเมล็ดและต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมันบนแผ่นดินก็เป็นดังนั้นแผ่นดินก็เกิดพืชคือผักหญ้าที่มีเมล็ดตามชนิดของมันและต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมันพระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่3 Okay, that was a mouthful, right? หลายข้อเลยนะครับ Okay, so I love how the Bible begins. ก็เขาชอบมากเลยนะครับว่าวิธีการเปิดตัวของพระคัมภีร์ Because it tells us about the origins. เพราะพระคัมภีร์ได้พูดถึงการจุดเริ่มต้นนะครับ How everything that we know about how it all began. ว่าสิ่งต่างๆที่เราได้รู้จักเนี่ยว่ามันเริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไร So if we look at other religions, ถ้าเราได้มองในศาสนาอื่นนะครับผม we look at other
philosophies. ก็ดูถึงเรื่องหลักปรัชญานะครับผม People believe all different kinds of things about how the world started, คนก็มีความเชื่อแตกต่างกันไปว่าโลกนี้มีจุดเริ่มต้นมาอย่างไร where everything has come from. ว่าสิ่งต่างๆนี้มันเกิดมาจากไหนใช่ไหมครับ But I think the Bible is the only book, แต่พระคัมภีร์เป็นหนังสือเล่มเดียวนะครับ and our God is the only และ God พระเจ้าของเราก็เป็นพระเจ้าองค์เดียวเลย who answers the question of how does it all first begin. ที่พูดถึงว่าในปฐมกาลคือในแรกเริ่มจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไร You know, I think most of the world believes in evolution now. โลกในปัจจุบันนะครับส่วนมากคนมักจะเชื่อในเรื่องของวิวัฒนาการใช่ไหมครับ And they'll believe in a Big Bang. บางคนก็จะเชื่อในเรื่องของ Big Bang นะครับ But even, you know, you still ask the question, well, how did the molecules, how did the atoms, how did those things get here? แต่ก็ยังต้องมีคำถามนะแล้วว่าไอ้พวกโมเลกุลพวกอะตอมทั้งหลายทั้งแหล่ที่มันมาเกิดปฏิกิริยาเหล่านี้แล้วมันมาจากไหนไอ้สิ่งเหล่านี้ There's no scientist alive today. ก็ไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ There will be no scientist alive 1,000 years from now. ก็แล้วก็จะไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนที่อีก1,000 ปีก็ยังจะคงมีชีวิตอยู่นะครับ That could go inside of an empty lab ที่จะสามารถเข้าไปในห้องแลบห้องหนึ่งนะครับ and with his hands โดยที่ในห้องไม่มีอะไรเลยแล้วก็มีแค่มือเปล่า start making molecules, ๆแล้วก็สามารถสร้างโมเลกุลขึ้นมาได้จากมือเปล่า start making simple life forms. สามารถสร้างชีวิตจากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยนะครับคงไม่มี Right? And that's what the Bible tells us up front. เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์พูดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ There's someone beyond this world ว่ามีบางคนที่อยู่เหนือโลกนี้ who began this world. ผู้ทรงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในโลกนี้ And so on day one, he's making outer space and earth and time and light. ในวันแรกนะพระเจ้าทรงสร้างโลกที่อยู่ในจักรวาลแสงสว่างแล้วก็รวมถึงการเวลา Day two, he creates the atmosphere. วันที่2พระองค์ทรงสร้างชั้นบรรยากาศใช่ไหมครับ Day three, we have the dry land and the plants. วันที่3เห็นถึงพื้นดินแล้วก็พืชผักต่าง Day four, the sun and the moon and the stars. ๆแล้ววันที่4ก็มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว Day five, we have the sea and the birds. วันที่5นะมีท้องทะเลมหาสมุทรแล้วก็รวมถึงนกต่าง Day six, we have animals all over the earth. ๆวันที่6นะมีสัตว์มากมายทั่วโลกนะครับ And so the Bible begins by telling us something very important. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ได้เริ่มต้นไปพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากๆครับ That the world and everything in it ว่าโลกนี้และทุกสิ่งที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะครับ is here because why? เพราะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะไม่มีเหตุผลนะครับ It's here เพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้าง เพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างเนี่ยนะครับ Right? We have a creator God. การที่มันมาอยู่ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าพระเจ้าได้สร้างมันให้มาเป็นแบบนี้นะครับ And this is one of the most important things to always remember when we read through the Bible. เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอย่างหนึ่งเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เรื่อยๆไปเนี่ยอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงอธิษฐานก็ดี When we live our everyday life, ในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันก็ดี that this is a very, very powerful being. ว่าพระเจ้าที่นมัสการเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ There's no one like him. ไม่มีใครเหมือนพระองค์ There's no one else that can do this sort of thing. ไม่มีใครอีกแล้วที่จะสามารถทำในสิ่งที่พระองค์ทรงทำได้ So again, for most of human history, people tell some kind of story ตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์นะครับก็มนุษย์ก็พยายามเล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ about เรื่อง how this world came to exist. ว่าโลกนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง And all people throughout history until Charles Darwin, ก็มีคนมากมายจนกระทั่งเกิดผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อชาร์ลส์ ดาร์วินใช่ไหมครับ they agreed that the world did not make itself. ก็ทุกคนก็ค่อนข้างเห็นด้วยกันนะครับว่าโลกมันอยู่ดีคงไม่ได้เกิดขึ้นมาเองนะครับ So if the world did not make itself, and the Bible is telling us the truth, ถ้าโลกมันไม่ได้สร้างตัวเองขึ้นมาและถ้าพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของความจริงใช่ไหมครับ then there's some implications about who God is and who we are before Him. เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นจึงมีนัยยะสำคัญว่าพระเจ้าเป็นใครสำหรับเราและเราต้องมีท่าทีอย่างไรต่อพระองค์ So this morning I want to first share some attributes that some characteristics of God that we learn about through creation. ในวันนี้นะครับสิ่งแรกที่เราจะพูดถึงคือเราจะพูดถึงพระลักษณะของพระเจ้าที่เราได้เห็นจากการทรงสร้างของพระองค์ First, อย่างแรกนะครับ is ไม่มีที่สิ้นสุด พระเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ Right? So you and I, we have some limitations. แล้วทุกคนนะครับเราทุกคนเนี่ยต่างมีข้อจำกัด
What kind of limitations do we have as human beings? เรามีข้อจำกัดอะไรบ้างครับในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ Can anybody มี fly? ใครยกตัวอย่างให้ได้บ้างไหมครับ Like just สติปัญ like ญา jump off a building and start flying? Can you do this? มีใครสามารถโดดตึกแล้วก็บินได้บ้างไหมครับ Can anybody swim in the ocean like underwater for 1 hour without any equipment? มีใครสามารถลงไปว่ายน้ำในท้องทะเล1 ชั่วโมงโดยที่ไม่มีอุปกรณ์เลยได้ไหมครับผม Can anyone be in Bangkok and be in Chicago at the same time? มีใครสามารถอยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่ที่ชิคาโกพร้อมกันทั้ง2 ที่ในเวลาเดียวกันมีไหมครับผม No. ไม่มีเลย We cannot do any of these things, and there's much more we cannot do. เราไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้วก็มีอีกสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน Our very nature, we're limited in our scope. เพราะว่าโดยธรรมชาติหรือว่าการทรงสร้างของเราเนี่ยเรามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความจำกัด Does God have these limits? แล้วพระเจ้ามีข้อจำกัดเหล่านี้ไหมครับ Now, here's the thing about God. The only limits that He has ข้อจำกัดเดียวที่พระเจ้ามีนะครับ are limits that He might place on Himself. ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นเพื่อจำกัดพระองค์เองนั่นแหละ For instance, when Jesus Himself, who is God, ยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อพระเยซูเนี่ยซึ่งเป็นพระเจ้าเนี่ย when He doesn't know the time or the hour of His return, แม้แต่พระเยซูนะครับพระองค์ก็บอกว่าพระองค์ไม่รู้วันเวลาที่พระองค์จะเสด็จกลับมาเป็นครั้งที่ that's simply a limit that God has imposed on Himself. เป็นข้อจำกัดที่พระเยซูเนี่ยได้ตั้งขึ้นกำหนดขึ้นสำหรับตัวของพระองค์ The Father, He has a role where He can know this. นี่เป็นบทบาทที่จำกัดสำหรับพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของพระเยซูนะครับ But Jesus is limited in the same thing. และพระองค์ก็จำกัดตัวของพระองค์เองในส่วนนี้ว่าพระองค์เลือกที่จะไม่รู้ว่าวันเวลาที่พระองค์เสด็จกลับมาทั้งสองคืออะไร But He really has no limit. Like nobody else can put limits on Him. แต่ที่สำคัญก็คือว่าในทางตรงข้ามไม่มีใครสามารถมาจำกัดพระเจ้าได้ A second thing about Him สิ่งที่สองนะเกี่ยวกับพระเจ้าของเรานะครับ is Re-run2017. Sorry Eternal. โอเคพระองค์เป็นนิรันดร์นะครับผม He was here before everything else. พระองค์อยู่ก่อนสรรพสิ่งเริ่มต้นนะครับ He's always existed and always will exist. พระองค์อยู่มาก่อนแล้วและพระองค์ก็จะทรงคงอยู่ตลอดไป So everything, everyone in this world, ทุกสิ่งในโลกนี้นะครับผมแล้วก็ทุกคนในโลกนี้นะครับ it has a beginning ทุกคนมีจุดเริ่มต้นทุกสิ่งมีจุดเริ่มต้นนะครับ and an end. แล้วก็มีจุดสิ้นสุดด้วยเช่นเดียวกัน Finite. มีความจำกัดนะครับ He does not. แต่พระเจ้าของเราไม่มี Like none of us can celebrate God's birthday. ไม่มีใครฉลองวันเกิดของพระเจ้าที่เป็นพระบิดานะครับ Watch out, my me, one good. พระเจ้า Right? He doesn't have one เราไม่มี because He's always existed. พระองค์ดำรงอยู่แล้วตั้งแต่นิรันดร์กาลจนถึงนิรันดร์กาล So this is something very specific to Him. และนี่เป็นสิ่งที่เฉพาะมากๆสำหรับพระองค์ Another thing that He is, อีกสิ่งหนึ่งนะครับลักษณะของพระเจ้า Sakon Sati. พระองค์สากลสถิตหรือสถิตทั่วทุกแห่งนั่นเองนะครับ So He can be in Chicago and Bangkok at once. พระองค์สามารถอยู่ทั้งที่ชิคาโกทั้งที่กรุงเทพได้พร้อมๆกันในเวลาเดียว There is nowhere that God cannot be ไม่มีสถานที่ใดที่พระเจ้าไม่ได้อยู่ไม่ได้ whenever He wants to พระอง be. ค์สามารถเลือกที่อยู่ที่ไหนก็ได้ในเวลาในวิธีการของพระอง I ค์ mean, have you ever wondered like how is it that He hears our prayer here? เคยสงสัยไหมครับว่าเราอยู่ตรงนี้พระเจ้าได้ยินเสียงคำอธิษฐานของเราได้ยังไง There are people worshiping in Chiang Mai at the same แล้ว time. ก็มีขณะเดียวกันก็มีคนอธิษฐานอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับ There are people in America at the มี same คนที่ time. อเมริกาก็นมัสการอธิษฐานในเวลาเดียวกัน There's a hurricane coming. They're all praying right มี now. เฮอริเคนมาช่วงนี้ใช่ไหมครับคนก็อธิษฐานกันใหญ่เลย How can He hear us all? แล้วพระเจ้าจะได้ยินเราทุกๆคนพร้อมๆกันได้ยังไง Because He's omnipresent. เพราะว่าพระองค์สากลสถิตนะครับพระองค์สถิตทั่วทุกคนทุกแห่ง He has the ability to not only hear us wherever we are, พระองค์มีความสามารถนับที่ไม่เพียงแต่ที่จะได้ยินเราในทุกที่ที่เราอยู่นะ but to meet us wherever we แต่พระอง are. ค์สามารถพบเราทุกที่ที่เราอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน He's not limited by space the way that we are. พระองค์ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสถานที่เหมือนกับมนุษย์เรา Another thing that He is, อีกสิ่งหนึ่งนะครับเป็นลักษณะของพระเจ้าของเรานะ Sapanyu. พระเจ้าสัพพัญญูนะครับก็คือรอบรู้ทุกสิ่งนั่นเอง He knows everything that there is to know. พระองค์รู้ทุกสิ่งที่มีให้รู้นะครับ
He's a little bit smarter than us. พระองค์ก็ฉลาดกว่าเรานิดนึงใช่ไหมครับ We are down here and we're trying to figure things out. เราอยู่ในโลกนี้ใช่ไหมครับอยู่ข้างล่างนี้แล้วก็พยายามจะหาวิธีการทำสิ่งต่างๆหาทางออกนู่นนี่ใช่ไหมครับ One or two of us are reading books from time to time. พวกเราอาจจะมีการอ่านหนังสือบ้างเป็นบางครั้งใช่ไหมครับเพื่อหาคำตอบ Maybe we listen to some podcasts. บางครั้งเราก็ฟังวิทยุเอาเนาะ All of us like to watch TV. เราชอบดูทีวีเนาะ We're trying to learn. เราก็พยายามที่จะเรียนรู้ใช่ไหมครับ And God already knows everything แต่ there พระ is. เจ้าก็รู้ทุกสิ่งอยู่แล้วที่มีให้รู้ He knows all things present. พระองค์รู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน He knows all things into the eternal future. และพระองค์รู้ทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งสิ้นด้วย Another thing that He is, อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะของพระเจ้า I won't try this one, omnipotent. โอเคอันนี้พระเจ้าทรงฤทธานุภาพสูงสุดนะครับฤทธิ์อำนาจไม่จำกัด So again, the most powerful, like what would you think like the most powerful being could do? เราเคยคิดไหมครับว่าผู้ที่มีฤทธิ์อำนาจไม่จำกัดหรือฤทธิ์อำนาจสูงสุดเนี่ยมีฤทธิ์อำนาจถึงขนาดไหน Like my son, he thinks Superman's the most powerful สำหรับลูกชายเขานะครับคิดว่าซูเปอร์แมนเนี่ยเจ๋งสุดแล้ว because he can fly. เขาบินได้ He can like just stop a bus going 50 สา kilometers มาร per ถแบบว่า hour. หยุดรถเมล์ให้หยุดอยู่กับที่ได้นะ He can bend the bus in half. สามารถพับรถเมล์ให้เป็นครึ่งนึงได้ I think he has lasers that come from his eyes. ยิงเลเซอร์ออกจากลูกตาได้ด้วยนะครับ He has many powers. มีพลังเยอะมากเลยนะซูเปอร์แมน But really, the most powerful thing that you could do that Superman couldn't even do แต่มีอย่างนึงนะที่แม้แต่ซูเปอร์แมนก็ยังทำไม่ได้เลยนะ is to make something out of nothing. ก็คือการทำให้เกิดบางสิ่งออกจากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย Like Superman can't just like think something into existence. ซูเปอร์แมนไม่สามารถคิดแล้วก็อยู่ดีๆก็เกิดตามที่ซูเปอร์แมนคิดขึ้นมา But God can. แต่พระเจ้าทำแบบนั้นได้ He can think, พระเจ้าคิด and then He speaks everything และเมื่อพ into ระองค์ตรัส existence. สิ่งเหล่านั้นก็เกิดขึ้นตามคำตรัสของพระองค์ทั้งสิ้น So, and there's nothing that He cannot do. ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ We have a children's song that we sing in the States. ที่อเมริกานะครับมีบทเพลงสำหรับชั้นเรามีเด็กที่ร้องด้วยกันนะครับ And we say, My God is so big, so strong, and so mighty. ในบทเพลงของพระเจ้าของเราอย่างยิ่งของพระเจ้าของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็มีฤทธิ์อำนาจสูงสุดเลย There's nothing my God cannot do. และไม่มีสิ่งอะไรที่พระเจ้าของฉันทำไม่ได้ And it's a children's song. มันเป็นบทเพลงของเด็กนะครับ I think adults need to remember this. แต่หลายๆครั้งผู้ใหญ่ก็ควรจะกลับไปถึงเรื่องความจริงนี้ด้วยใช่ไหม We think something is impossible. เรามักจะคิดว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้ We think, man, there's no way I can do this. เรามักจะคิดว่าโอ้ยเราทำนี้ไม่ได้ You don't need to do it. แต่ประเด็นคือเราไม่จำเป็นต้องทำด้วยตัวเอง You have Him. เรามีพระเจ้า Yeah. He's omnipotent. พระเจ้าทรงฤทธานุภาพสูงสุดฤทธานุภาพไม่จำกัด Another thing. อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะของพระองค์ Soon. พระเจ้าสูงสุดนะครับ So this means as the creator of all things, ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างของสรรพสิ่งนะครับ He is overseeing all พระองค์ things. อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้น He is the ruler of all พระอง things. ค์ทรงปกครองอยู่เหนือทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น All things in heaven, all things in ไม่ earth. ว่าจะอยู่ในสวรรค์ก็ดีในโลกนี้ก็ดี And so here's what's crazy. สิ่งที่ผมบ้าเรื่องหนึ่งนะครับ All these things that are true about Him. สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับพระเจ้าของเราเนี่ยนะครับ Eternal, ไม่ว่าพระองค์จะทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ก็ดี omniscient, พระองค์รู้ทุกสิ่งก็ดี omnipresent, พระองค์อยู่ทุกที่ก็ดี sovereign. พระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งก็ดี He is infinite. พระองค์ไม่มีขีดจำกัดก็ดี He is all of these things พระอง that ค์ we เป็น are สิ่ง not. เหล่านี้ที่เราไม่ได้เป็น And yet, He didn't just create the world and everything in it. แต่ประเด็นคือสิ่งมหัศจรรย์คือพระเจ้าไม่ได้แค่สร้างโลกนี้และสิ่งที่อยู่ในนั้นเท่านั้นนะครับ What did we not talk about yet? มีอะไรที่เรายังไม่ได้พูดถึงบ้างครับที่เมื่อกี้ที่เราได้พูดถึงกันไป What else did He create? มีอะไรอีกที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นครับ Verse 26. ในข้อ 26 ให้เราเปิดไปด้วยกันนะครับ 26, 27. ข้อ 26 ข้อ 27นะครับ Yeah, He created. ปฐมกาลบทที่1นะครับข้อ 26 27นะครับแล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเราให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในอากาศและฝูงสัตว์ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไปและสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานบนแผ่นดินพระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง And now let's read 31 to
chapter 2, verse 3. แล้วก็จะอ่านข้อ 31 นะครับบทที่ 1 จนถึงบทที่ 2 ข้อที่ 3 นะครับพระเจ้าทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างไว้ทรงเห็นว่าดีนะมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่ 6 ท้องฟ้าและแผ่นดินและบริวารทั้งสิ้นที่มีอยู่ในนั้นพระเจ้าทรงสร้างสำเร็จดังนี้แหละวันที่ 7 พระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงกระทำมานั้นในวันที่ 7 นั้นก็ทรงพักการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำพระเจ้าจึงอวยพรพระพรแก่วันที่ 7 ทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เพราะในวันนั้นพระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระองค์ทรงกระทำในการเนรมิตสร้าง So at what point in the creation does God call everything very good? ในจุดไหนครับที่พระเจ้าตรัสว่าทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างน่ะดีนะ Only after He creates us. พระองค์ตรัสคำนี้เมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์เสร็จแล้ว Before that is just good. ก่อนหน้าที่จะมีมนุษย์เข้ามาในเรื่องพระองค์ตรัสแค่ว่าไงครับดีใช่ไหมครับทรงเห็นว่าดี He creates us and He's like, this is marvelous. แต่พอพระองค์สร้างแล้วพระองค์บอกว่านี่ดีนะเลย When does He decide, I'm going to take a rest? แล้วเมื่อไหร่ครับที่พระเจ้าตัดสินใจว่าถึงเวลาที่เราจะหยุดพักแล้ว After He creates us. ก็หลังจากที่พระองค์สร้างเราแล้วเหมือนกัน And so this has to change the way that we look at เพราะ ourselves. ฉะนั้นนี่ควรจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง It has to change the way that I look at other แล้ว people. ก็เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อซึ่งกันและกันด้วย How did we feel about ourselves before we knew this God? เรารู้สึกยังไงกับตัวเองครับเกี่ยวกับตัวของเราเองก่อนที่เรารู้จักพระเจ้าวันนี้ There was a time in my life where I didn't know Him. มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของเขาที่เขาไม่ได้รู้จักพระเจ้านะครับ And I didn't feel like my worth, my life had any แล้ว value. เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตของเขามีคุณค่าอะไร I didn't feel like other people really mattered. เขาไม่ได้คิดว่าคนอื่นก็มีค่าอะไรเหมือนกันนะครับ I felt like we're all just kind of like animals and we're living and then one day we're going to die. เขาก็คิดว่าเราทุกคนก็คงเป็นเหมือนสัตว์นะครับที่มีชีวิตอยู่แล้ววันนี้ก็คงตายไป But then if you discover that there is a God, แต่วันหนึ่งที่เราได้ค้นพบว่ามีพระเจ้า that He made you in His image, และพระเจ้าองค์นี้ได้สร้างเราตามพระฉายาของพระองค์ that He made every human being in His image, และพระองค์ก็ทรงสร้างทุกคนตามพระฉายาของพระองค์เหมือนกัน that it's going to change everything. นี่ควรจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อมนุษย์ทั่วไป So we are the jewel of creation. เราเป็นเหมือนกับเพชรนะครับของการทรงสร้างของพระ We're เยซู the finishing touch. เราเป็นเหมือนกับทำให้มันเพอร์เฟกขึ้นมาเลยนะครับในการทรงสร้างของพระเจ้า And do you know why? รู้ไหมทำไม It's because of that phrase, that in His image. ก็เพราะประโยคนึงนะครับที่พระคัมภีร์บอกไว้ว่าตามพระฉายของพระเจ้า Because we are unlike the animals. เพราะว่าเราไม่เหมือนสัตว์อื่น We are unlike anything else in this ๆเรา world. ไม่เหมือนสิ่งการทรงสร้างอื่นที่พระองค์ได้ทรงสร้างในโลกนี้ When we are at our best, เมื่อเราอยู่ในจุดสูงสุดของเรานะครับ when we are worshiping Him, เมื่อเรานมัสการพระเจ้านะครับ when we are doing the things He calls us to do, เมื่อเราได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้เรากระทำนั้น we are the best reflection on earth of our God in heaven. นั่นเป็นการสะท้อนลักษณะของพระเจ้าบนฟ้าสวรรค์ได้ดีที่สุดในโลกนี้ So here's what that means for our life. เพราะฉะนั้นความหมายหรือนัยยะที่ควรมีต่อชีวิตของเราก็เป็นดังนี้นะครับ One, it means if we live our lives disconnected from Him, ความหมายที่หนึ่งนะครับคือถ้าเราดำเนินชีวิตในโลกนี้โดยปราศจากพระเจ้าคือไม่เชื่อมต่อพระองค์นะครับ then we are not truly living. แสดงว่าเราไม่ได้มีชีวิตจริง To be authentically human ๆการที่จะเป็นมนุษย์โดยแท้อย่างแท้จริงนะครับ is to live a life that's experienced in the presence and the worship of คือ God. การมีชีวิตอยู่โดยการที่สัมผัสถึงการสุดขีดของพระองค์แล้วก็นมัสการพระองค์ When I or anyone in this room was living outside of Him, เมื่อก่อนนี้ก่อนที่เราจะได้เข้ามาอยู่ในพระเจ้านะเมื่อเราอยู่นอกพระองค์ we were more like a zombie than a human เขา being. เหมือนซอมบี้มากกว่าเหมือนคนนะครับ Okay, next thing. ก็ต่อไปนะครับ We learn, well, why do we exist? แล้วเราจะมาเรียนรู้กันต่อไปว่าแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไร We exist to serve and worship God. เรามีชีวิตอยู่เกิดมาเพื่อที่จะรับใช้แล้วก็นมัสการพระเจ้า And see, here again is the problem for many religions. นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งของศาสนาอื่นทั่วไปนะครับ People believe throughout the world that there's a God, หลายคนในโลกนี้ก็เชื่อนะครับว่าก็คงจะมีพระเจ้า but they believe they have it backwards. แต่เขามองมุมกลับนะครับ They believe that He exists to serve them. เขาคิดมนุษย์ทั่วไปมักคิดว่าพระเจ้ามีอยู่เพื่อที่จะรับใช้หรือทำตามใจของเขา
Right? So the prayers are like, well, I need something. ก็คำอธิษฐานของคนเหล่านี้ก็จะเห็นได้ว่าอย่างเช่นบอกพระเจ้าว่าอยากได้อันเนี้ย So now I'm going to talk to God and He's going to give it to me. ตอนนี้ก็เลยพออยากได้อันนี้ก็จะบอกพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ต้องให้ฉันด้วยนะ Right? And what they're really doing is more superstitious. เป็นสิ่งที่เขาทำมันเป็นความเชื่อแบบงมงายครับ And calling on God just whenever they need Him. เรียกหาพระเจ้าเฉพาะตอนที่ต้องแบบอยากให้พระองค์มาปฏิบัติตัวเขา Never backwards. ซึ่งมันเป็นมุมมองที่แบบเขาเรียกว่ากลับหัวกลับหางนะครับกลับตลปัด He doesn't exist to serve our needs. พระเจ้าไม่ได้ดำรงอยู่เพื่อที่จะปฏิบัติเรานะ We exist to serve His desires. แต่เรามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะปฏิบัติรับใช้ตามนั้นในพระองค์ To bring Him glory in whatever we เพื่อ do. ถวายพระเกียรติและพระสิริของพระองค์ในทุกสิ่งที่เราทำกัน And you know, it's only when we're doing that, bringing Him glory, และเฉพาะเมื่อที่เราดำเนินชีวิตโดยถวายเกียรติแด่พระเจ้าเท่านั้นนะครับ that we will have joy. เราถึงจะมีสัมผัสกับความชื่นชมยินดีหรือสันติสุขในชีวิต Here's another point I want to make about us. มีประเด็นหนึ่งที่เราจะพูดเกี่ยวกับตัวของเรานะครับ If we are all created in the image of God, คือถ้าเกิดเราทุกคนเนี่ยถูกสร้างขึ้นตามพระฉายของพระเจ้านะครับ then every human being มันหมายความว่ามนุษย์ทุกคน has the same inherent value and dignity. เรามีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ซ่อนเร้นอยู่ภายในของเราทุกๆคนเลย This means I cannot look at somebody in the slums เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราไม่สามารถมองคนที่อยู่ในสลัมนะครับ and then look at somebody in the monarchy แล้วก็มองบางคนที่อยู่ในพระราชวัง and think that there is a difference. ว่ามีความแตกต่าง Right? Like we are of equal worth before God. เราทุกคนเนี่ยมีคุณค่าเท่ากันในสายพระเนตรของพระเจ้า This is huge for the way that we live. นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากและยิ่งใหญ่สำหรับมีผลกระทบกับการดำเนินชีวิตของเรา I think in both of our cultures, ในวัฒนธรรมของพวกเรานะครับ we tend to treat people based on maybe the way that they look. เรามักจะมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติต่อคนโดยพึ่งอาศัยจากสิ่งที่เรามองเห็นว่าเขาเป็นยังไง Maybe based on their status, หรือขึ้นอยู่กับสถานะของคนคนนั้นใช่ไหมครับ based on what family they were born หรือ into, เช่นว่าเขาเกิดจากครอบครัวไหนใช่ไหมครับ based on many different แล้วก็ factors. มีปัจจัยอื่นที่เรามาใช้ตัดสินว่าเราควรจะปฏิบัติต่อกันยังไง But see, the fact that we're all created in the image of แต่ God ถ้าเกิดสมมติเราเห็นว่าแท้จริงแล้วเราทุกคนเนี่ยไม่ต่างกันคือถูกสร้างตามพระฉายของพระเจ้าเหมือนกันทุกคน means we cannot continue to treat people that หมาย way. ความว่าเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติต่อคนอื่นๆด้วยความคิดแบบเดิม You remember in the Gospel of Matthew, ในพระธรรมมัทธิวนะครับจำได้ไหมครับ in chapter 25, บทที่25นะครับ remember Jesus, he says, did you visit me when I was in prison? พระองค์ตรัสถามใช่ไหมครับมัทธิวบทที่25พระองค์บอกว่าได้มาเยี่ยมเยียนเราไหมตอนที่เราอยู่ในคุกอะ Did you visit me when I was sick? ตอนที่เราป่วยเนี่ยเจ้าได้มาเยี่ยมเยียนเราไหม Did you feed me when I was hungry? ตอนที่เราหิวเนี่ยมีใครให้อาหารเราไหม And then the people, they say, you were never sick or poor or hungry. แล้วคนก็ถามพระเยซูว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นพระองค์ป่วยไม่เคยเห็นพระองค์ติดคุกไม่เคยเห็นพระองค์หิวนี่ And what did he say? แล้วพระองค์บอกว่าไงครับ The way that you treat the least of these การกระทำที่คุณทำต่อคนเล็กน้อยที่สุดใน is the way that การคน you treated me. ก็เป็นเหมือนกับที่คุณทำต่อพระเยซู That's the point that he's making, that all of us are equal. นั่นคือประเด็นที่พระเยซูกำลังจะสื่อสารครับว่าจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกัน That all of us are beautiful because we've been created in the image of เรา God. ทุกคนงดงามในสายเลือดของพระเจ้าเพราะเราถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ And here's point 4. แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะประเด็นสุดท้าย To be human is to have free will. ในการเป็นมนุษย์นะครับหมายถึงว่าเราสามารถเลือกได้ครับเรามีอิสระในการเลือก Okay. So there's a movie in the States called The Stepford Wives. ในอเมริกาก็มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อภาพยนตร์ว่า Stepford Wives นะครับ This movie is about these men that are unhappy with their wives. เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่พอใจภรรยาของเขา Sometimes their wives are nagging them. บางครั้งภรรยาก็บ่นนะครับกันแน่กันแหน่ใช่ไหมครับ Maybe they work hard and the wife is spending their money. บางครั้งสามีก็ทำงานหนักภรรยาก็ใช้จ่ายอย่างเต็มที่เลยนะครับ They just can't control them. ก็คือไม่สามารถควบคุมได้ So they go out and make a new village. เขาก็เลยคนฉลาดก็เลยออกไปนะครับสร้างหมู่บ้านเลย And the movie's set in the future.
ในภาพยนตร์นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคต It has some advanced ก็มี technology. เทคโนโลยีที่ค่อนข้างล้ำหน้านะครับ And what they've been able to do is make a replica of each wife. สิ่งที่เขาทำกันก็คือว่าเขาก็เลยสร้างเหมือนกับเป็นเมียเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับเป็นแบบว่าเหมือนกันเป็นคล้าย So for a very expensive fee, you can go and put your wife like in a place where she's frozen. ก็จะต้องจ่ายราคาแพงมากนะก็เอาภรรยาเนี่ยนะครับไปแช่เย็นไว้ And then they will bring out a robotic แล้ว wife. ก็จะเอาภรรยาที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยออกมา She has real ก็ skin. มีผิวเหมือนและมีเนื้อหนังเหมือนเรานะ She looks just like your ดู wife. เหมือนเมียทุกอย่างนะครับ Maybe you've made some upgrades or หรือ something. อาจจะเพิ่มมีอัปเกรดบางอย่างได้ด้วยนะครับ This is a bad movie, เป็น right? หนังที่ไม่ค่อยดีนะครับ But what happens is the men now have a wife that will never nag them. ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้พวกบรรดาสามีก็มีภรรยาที่ไม่บ่นแล้วใช่ไหมครับผม And whenever they walk in the door, she has a meal ทุก prepared, ครั้งที่เดินเข้าประตูมาก็มีอาหารเตรียมพร้อมเลย and you can sit on the ก็ couch, นั่งบนโซฟาสบายเชียร์ put your feet up, เอายกขาขึ้นนะฮะ snap your finger, ดีดนิ้วนะครับผม and here she comes. แล้วภรรยาก็เดินมาเลย You can maybe you don't have any more ก็ fighting. ไม่มีการทะเลาะอีกต่อไปใช่ไหมครับ If you tell her she looks fat in the dress, ถ้าสมมติว่าบอกว่าเอ้ยดูอ้วนยังไงในชุดนี้ she will not be mad at you. ผู้หญิงคนนี้ก็จะไม่โกรธเราเลยนะครับ You won't get in any sort of fight that will prevent you from having relations in the evening. ก็คือว่าไม่มีอะไรที่จะมาเป็นอุปสรรคในการที่จะมีความสัมพันธ์กันสองคนในตอนกลางคืนด้วย So these men are very happy. ก็ผู้ชายเหล่านี้ก็มีความสุขมากเลยนะ But you know, here's the thing. แต่ว่าประเด็นนะครับ Do these new wives love their husband? ภรรยาเหล่านี้ที่เป็นภรรยาใหม่เนี่ยนะครับรักสามีของเขาไหมครับ Are they capable of เขา loving? สามารถรักสามีเขาได้ไหมครับ No, they're just pre-programmed. เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาถูกตั้งโปรแกรมมาล่วงหน้า And what happens is like by the end of the movie, the men they're worse off than they were เพ before. ราะฉะนั้นพอมาถึงท้ายเรื่องเราเห็นว่าสามีแต่ละคนเนี่ยคือแย่สภาพแย่กว่าตอนเริ่มต้นอีก Because they think that they've made all these improvements. เพราะตอนแรกเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำคือการพัฒนาใช่ไหมครับ They think their life is going to be easier. เขาคิดว่าชีวิตของเขาคงจะดีขึ้นง่ายขึ้นอ่ะ But they've come to realize that now they have wives that don't love them. แต่เขาก็มาค้นพบว่าตอนนี้เขามีภรรยาที่ไม่ได้รักเขาเลย They're just robots. เป็นแค่หุ่นยนต์ See, this teaches us about free will. นี่เป็นบทเรียนที่สอนเราเกี่ยวกับเรื่องเสรีภาพในการเลือกครับ See, what we have to realize is the greatest thing about being human, สิ่งที่สุดยอดที่สุดสำหรับการเป็นมนุษย์นะครับ the greatest thing about the way that He made us, สิ่งที่สุดยอดที่สุดในสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างสำหรับมนุษย์เนี่ยนะครับ is that He gave us the choice not to love Him. เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะไม่รักพระเจ้าได้ Right? Because if He creates everything, when He creates a monkey, เมื่อพระเจ้าทรงสร้างสิ่งต่างๆนะครับอย่างเช่นพระเจ้าสร้างลิง when He creates a tree, พระเจ้าสร้างต้นไม้นะครับ when He creates anything else in all of ในพ creation, ระเจ้าสร้างสิ่งสารพัดในการทรงสร้างของพระองค์เนี่ย it can only and ever do what He programmed it to do. มันก็จะทำได้เฉพาะในสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดมันมาให้ทำใช่ไหมครับ And when it does the thing that it's not programmed to เมื่อ do, มันทำสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้กำหนดมันมาให้ทำ it cannot survive. มันก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ Right? Like when the fish decides, I want to fly through the air, ยกตัวอย่างถ้าเกิดปลาอยู่วันหนึงคิดว่าอยากจะบินอยู่บนอากาศนะฮะ then he'll jump out of the water. ปลาก็โดดขึ้นมาจากน้ำนะ He doesn't have wings. ก็ไม่มีปีกใช่ไหมครับผม And then the thing that does have wings แล้วสิ่งที่มีสมมติว่าสิ่งที่มีปีกนะครับ will scoop in and eat him. ก็จะบินมากินมันแทน Right? It doesn't work for anything เพ else. ราะฉะนั้นมันก็ไม่สามารถทำงานแบบนั้นได้ But see, we can give glory to God. แต่ในตรงกันข้ามสำหรับเราเราสามารถถวายแก่แด่พระเจ้า And ได้ at the very next breath, we can sin against Him. แล้วก็โดยลมหายใจครั้งถัดไปเองนะครับเราก็สามารถทำบาปกับพระเจ้าได้เช่นกัน And the fact that He allows this, แล้วก็การที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดแบบนี้ได้ it shows us just how loving He เห็น is. ว่าพระเจ้าทรงรักเรามากขนาดไหน Because He didn't create us as พระ robots. เจ้าไม่ได้สร้างเรามาเป็นหุ่นยนต์นะ He created us as free will beings. พระเจ้าสร้างมนุษย์มาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเลือกและมีเสรีภาพในการตัดสินใจได้ And the best thing free will being can do และสิ่งที่มากับการตัดสินใจนะครับ is choose to love Him. คือการให้มนุษย์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกรักพระเจ้าได้
All right, we're out of time. So next week we're going to talk about what Adam and Eve choose to do. แล้วสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาพูดถึงกันว่าแล้วมนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าสร้างคืออาดัมกับเอวาเขาเลือกยังไง And what that means for all of us. และผลกระทบที่การเลือกของอาดัมเอวามีมาถึงชีวิตของทุกคนด้วย All right, let's pray. มาอธิษฐานด้วยกันนะครับ Father, พระบิดาเจ้า thank you for this church. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรนี้ Thank you for this family. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับครอบครัวนี้ Thank you for the work that you have accomplished through them, ขอบคุณพระองค์สำหรับพระราชกิจที่พระองค์ได้ทรงกระทำผ่านชีวิตของเรา through us. ผ่านชีวิตของเราทั้งหลาย And I just pray that as we grow in our understanding of who you are, นะครับผมอธิษฐานเมื่อเราได้เติบโตขึ้นในความรู้เกี่ยวกับพระองค์ and our understanding of who we are before you, และได้รู้มากขึ้นว่าเราเป็นใครจำเพาะพระพักของพระองค์ that you would work through us in ways that we can't imagine. พระองค์จะทรงกระทำสิ่งต่างๆผ่านชีวิตของเราอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย Pray that when we come before you like we are right now, ขอพระเจ้าทรงช่วยทุกๆครั้งที่เรามาอยู่ในพระพักของพระองค์เหมือนในเวลานี้ we would have a humility เราจะมีความถ่อมใจ because we're coming before a God เพราะเรามาอยู่ในพระพักของพระเจ้า who is all ผู้ powerful, ทรงฤทธานุภาพสูงสุด who is omnipresent, พระเจ้าผู้ทรงสถิตทุกหนทุกแห่ง who is all knowing, พระเจ้าผู้ทรงรอบรู้สารพัดทุกสิ่ง who is eternal, พระเจ้าผู้ทรงนิรันดร์ who is infinite, พระเจ้าผู้ไม่มีขีดจำกัด who is sovereign, พระเจ้าผู้ทรงมีอธิปไตยในทุกสิ่ง and who has made us in your image. และผู้ที่ได้สร้างเราตามพระฉายาของพระองค์ As we go about our week, ในสัปดาห์นี้ที่เราจะใช้ชีวิต help us to be mindful of where you are ขอให้เราที่จะคิดเสมอว่าพระองค์ทรงอยู่ที่ไหน and of who you are. ว่าและพระองค์เป็นใคร You are with พระ us องค์อยู่กับเรา and you are glorious. และพระองค์ทรงพระสิริวังงาม Help us to live in such a way ขอพระเจ้าช่วยให้เราดำเนินชีวิต that we would bring other people to see you. ที่ในการดำเนินชีวิตของเรานั้นจะนำคนที่ได้เห็นพระองค์ด้วยเช่นกัน We pray this in Jesus' เรา name. อธิษฐานในพระนามพระสุเจ้า Amen. ต่อไปนะครับผมเราจะอ่านพระคัมภีร์ประจำปีกันด้วยนะครับก็เนื่องจากเราสำรวจพระคัมภีร์นะครับก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเริ่มอ่านพระคัมภีร์ประจำปีมีหลายช่องทางที่พี่น้องทำได้นะครับอย่างเช่นทางมานานะครับตามมานาก็จะมีบอกว่าถ้าเกิดจะอ่านพระคัมภีร์ให้ครบปี1 ปีใน1 รอบใน1 ปีนี่ไม่ใช่ปีนะปีเราสามารถอ่านตามนั้นได้อย่างที่1อย่างที่2ก็มี Bible App ใช่ไหมครับ Bible App ก็มันก็จะมีเหมือนการแผนใช้แบบไหนก็ได้นะครับรวมถึงถ้าเกิดแบบที่ผมทำคือผมเปิดในอินเทอร์เน็ตใน Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าตารางอ่านพระคัมภีร์นะครับแล้วก็เลือกเลย Chapter 2 and chapter 6. โดยเฉพาะสัปดาห์หน้านะครับเราจะอ่านปฐมกาลบทที่2 ถึง 6ด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อ่านมาล่วงหน้านะครับอ่านพระคัมภีร์ประจำปีแล้วก็อ่านล่วงหน้ามาด้วยนะครับเลยมาทุกคนครับสวัสดีครับ